นี่เป็นสไลด์ที่เก็บขึ้นมาจากทะเลครับพี่น้องผมนี่ครับนี่ครับสไลด์ครับนี่เป็นเรือเขานี่ครับที่เคยมาไอมาเลี้ยงจุดก่อนผมมาเลี้ยงจุดก่อนช่วงนี้เป็นนาเก็บเกี่ยวของเขาครับนี่เป็นเรือเก็บเกี่ยวทะเลผมนี่ครับสไลด์ได้พี่น้องนี่ซัดสไลด์ทั้งนั้นครับเฮ็ดกินได้ครับผมนี่ครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องลงไปเบิ่งใกล้ๆครับพี่น้องไปจับเบิ่งนี่ของหลังข้าว